สวัสดีครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ6 โมงนะครับ เครื่องผมออกตอน8 โมงนิดๆตอนนี้ก็กำลังจะออกไปที่สนามบินครับผมโอเคครับเราเจอกันที่เวกัสรถ Uber นะครับก็มุ่งหน้าไปที่แอร์พอร์ตครั้งนี้ที่ผมไปนี่มีเพื่อนร่วมทางมาคนนึงครับโดโดครับผมก็จะไปอยู่ด้วยกันที่นู่นด้วยนะครับระหว่างรอไฟก็มาลองพูดถึงแพลนที่จะทำในช่วงที่อยู่ที่เวกัสเนี่ยแหละครับในวันที่22กับ23นะครับผมก็จะเล่นทัวร์นาเมนต์ที่เวเนเชียนนะครับน่าจะชื่อทัวร์นาเมนต์ว่า Monster Stack นะครับbuy in 400แล้วก็ทัวร์นาเมนต์มันเริ่มตอนเที่ยงครับถ้าผ่านวันแรกก็จะไปเล่นอีกวันหนึ่งก็คือวันที่23ครับผมส่วนทัวร์นาเมนต์ที่2ที่ผมจะเล่นก็คือ WSOP เป็นทัวร์นาเมนต์วันที่24นะครับเป็น3วัน buy in 1,500 ครับก็น่าจะชื่อ Monster Stack เหมือนกันแต่ทัวร์นาเมนต์นี้น่าจะเล่นเช้ากว่าครับน่าจะ10 โมงแล้วที่เหลือเนี่ยผมก็น่าจะไปเล่นแคชเกมตามคาสิโนต่างๆแผนหลักๆก็มีแค่นี้นะครับที่เหลือก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรทั้งหมดที่ผมไปอยู่เนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ10 วันครับแต่ว่าที่จะเล่นจริงๆก็น่าจะประมาณ 7-8 วันแล้วก็อาจจะเที่ยวประมาณ2 หรือ 3 วันนะครับโอเคครับมีอะไรเนี่ยผมจะพยายามอัปเดตให้เร็วที่สุดแล้วก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับตอนนี้ก็มาถึงท่าที่จะรอรถแท็กซี่แล้วนะครับก็เดี๋ยวขึ้น Uber ไปที่โรงแรมแล้วก็จะมีรุ่นพี่มาเขาจะมาช่วยติดต่อห้องให้นะครับเพราะว่าเขามี Diamond Card ก็จะได้ห้องฟรีก็คือผมค่อนข้างโชคดีที่รู้จักกับรุ่นพี่วันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่วิโอเลยครับสวัสดีครับพี่ปอสวัสดีครับพี่ป๊อกสวัสดี YouTube หน่อยครับสวัสดีครับทุกคน นี่ครับเจ้าของบัตรไดมอนด์สุดเท่
ว่าไม่ใช่ได้มาง่ายๆเลย ไม่ใช่ได้มาง่ายๆต้องโดนเยอะใช้ได้ โอเคครับ มาถึงสักที ครับ ถึงสักทีครับ นี่คือ Rio นะครับที่จัด WSOP แล้วก็เป็นที่ที่จัดทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกณปัจจุบันนะครับ ก็ห้องก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ วันนี้แพลนก็น่าจะเป็นแค่ไปเล่นแคชเกมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมมีนัดกับมีดับเกมของคุณแอนดรูนีมี่แล้วก็แบรดโอเวนที่เวสเกตคาสิโนครับผมเขาจะเริ่มตอน5 โมงนะครับตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าก็อาจจะหลับสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยเตรียมตัวออกอีกประมาณสัก1-2 ชั่วโมงครับโอเคครับ for daytime. Others farewell at night. Hampton Water Rosé. ครับผมตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปที่ Westgate Casino นะครับ Serve it cold. ก็อยู่บน Uber อยู่ห่างแค่ประมาณ5 นาทีจาก Rio ครับใกล้มาก Control theครับผมวันนี้ก็จริงๆกะจะเอาไว้เป็นเซอร์ไพรส์ให้กับเพื่อนๆนะครับก็คือวันนี้ผมได้มามีดับเกมของคุณแอนดรูนีมี่แล้วก็แบรดโอเวนนะครับแล้วก็ยังมีจอห์นนี่แบมอีกคนหนึ่งก็แต่ว่าเขาเป็นคนที่เพิ่งทำบล็อกได้ไม่นานไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะรู้จักกันหรือเปล่านะครับก็มี3 คนนี้มาครับคนเยอะมากตอนนี้มีเปิดทั้งหมดประมาณ6 โต๊ะเป็น 1 2 2แล้วก็เป็น 2 5 4นะครับลิสต์สำหรับ 2 5ที่จะได้เล่นกับแอนดรูนีมี่แล้วก็แบรดโอเวนเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด51 คนผมก็ลงชื่อไปแล้วตอนนี้เหลืออยู่41ครับนี่รอมาประมาณครึ่งชั่วโมงก็คงจะรอต่อไปเรื่อยๆครับความตั้งใจของผมจริงๆก็คือว่าอยากจะอินเทอร์วิวเขาสักสั้นๆนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสหรือเปล่าผมได้ติดต่อเข้ามาก่อนแล้วนะครับทาง Facebook แล้วเขาก็ตอบรับอยู่แต่ว่า
สิ่งที่ไม่ได้คิดก็คือว่าคนมันเยอะมากแล้วผมก็จริงๆผมมาตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ แต่ไม่ได้คิดว่าคนมันจะเยอะขนาดนี้คือมีหลายๆคนเลยที่เขามารอก่อนแล้ว ก็รอดูจังหวะอีกทีครับผมได้คุยกับแอนดรูนะครับแอนดรูเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าตอนจบเกมเนี่ยเขาไม่เมาหรือว่าไม่ได้กินเบียร์เยอะเกินเนี่ยเขาก็จะให้อินเทอร์วิวก็ลองว่ากันอีกทีครับโอเคครับก็ไม่รู้จะทำอะไรครับเดินเล่นแล้วกัน ผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงครับ41คนเท่าเดิม ตอนนี้ผมก็ลงชื่อไว้ที่โต๊ะ1-2ด้วยครับ ก็อันไหนมาก่อนก็เล่นอันนั้นครับผมครับผมก็ถึงเวลามารีวิวแฮนด์ของวันนี้กันนะครับ วันนี้ผมได้ไปเล่นที่มิดอัพเกมของคุณแอนดรูนีมีแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์เข้ามาเพิ่มอีกก็คือว่ามีคุณจอห์นนี่ไวมเข้ามาแล้วก็คุณเช็คเรชาวนะครับซึ่งเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันครับแล้วก็มี Subscriber เยอะเลยเป็นที่นิยมเหมือนกันเลยครับน่าจะเป็นผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในท็อป 10 ของยูทูบเบอร์ที่เกี่ยวกับโป๊กเกอร์หลังจากที่ผมไปถึงเนี่ยก็ต้องรออีกประมาณ2ชั่วโมงนะครับก่อนที่จะได้ไปเล่น 2-5 พอไปถึงโต๊ะแรกที่ผมเล่นนะครับก็เป็นผู้เล่นที่ผมไม่รู้จักเลยแม้แต่คนเดียวครับแล้วก็ยังไม่ได้เล่นกับพวกที่เป็นยูทูบเบอร์คนอื่นเลยครับเป็นผู้เล่นที่เขามาเล่นอยู่แล้วแต่ว่าเขาจะวนเวียนไปเรื่อยๆนะครับก็มาเริ่มแฮนด์แรกกันเลยครับแฮนด์แรกครับไฮแจ็คเบ็ดมาที่15ครับคัตออฟคอผมคอที่บัตเทิลด้วย6กับ2 Space นะครับจริงๆเนี่ยผมเล่นค่อนข้างไทยเลยแต่ว่าตานี้เนี่ยผมอยากจะเล่นนะครับเพราะว่ามันเบื่อแล้วก็คนที่เป็นไฮแจ็คเนี่ยผมค่อนข้างเข้าใจวิธีการเล่นของเขานะครับเป็นคนมีอายุประมาณ 50-60 ประมาณนี้นะครับที่เหลือโฟไปหมดครับฟลัปมาเป็นคิง6-2 2หัวใจครับเป็นคิงสเปซครับไฮแจ็คเบ็ดออกมา25ครับคัทออฟโฟแล้วผมก็ตัดสินใจที่จะเรสตรงนี้นะครับผมเรสไปที่65ครับพอไฮแจ็คคอมาเนี่ยผมก็คิดว่าคุณอาคนนี้เนี่ยน่าจะมีเอสคิงหรือว่าคู่เอสครับผมเทิร์นมาเป็น7 Space ครับผมมี Backdoor Flush Draw ด้วยเขาเช็คผมเบ็ด130ครับเขาคอมาผมก็ยังคิดว่าเขามีคู่เอสหรือว่าเอสคิงเหมือนเดิมครับ River มาเป็น Jack Diamond นะครับเขาเช็คผมเลือกที่จะเบ็ด235ครับเขาใช้เวลาไม่นานครับแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมี2คู่เนี่ย is your lucky day ก็คือว่าแบบว่าเป็นวันที่โชคดีของผมแล้วกันแล้วเขาก็โยน235เข้ามาครับผมโชว์6กับ2ไปเขาก็บอกว่าไม่ได้เป็น2คู่ที่เขาคิดว่าผมจะมีนะครับเขาคิดว่าผมมี King Jack If you hit your set, I have to pay you. Yeah, what's your turn? ก็ชนะพอร์ตนี้มาครับหลังจากนั้นก็เล่นไปเรื่อยๆครับโต๊ะเนี่ยจะ create action ตลอดจะมีบอมพอร์ตมีอะไรอย่างนี้บ่อยๆเลยครับเล่นไปสักพักผมตัดสินใจย้ายไปอีกโต๊ะหนึ่งที่คุณจอห์นนี่แวมอยู่นะครับเพราะว่าดูว่าแอคชั่นเขาดีกว่านะครับผมย้ายไปด้วยสแต็ก1,000 นะครับกำไรที่บวกมาเนี่ยผมเสียคืนไปตั้งแต่ก่อนย้ายมาแล้วนะครับมาดูแฮนด์นี้กันครับอันเดอร์เดอะการครับเบ็ดออกมา30ต้องเท้าความก่อนว่าบนโต๊ะนี้นะครับเขาจะมีกฎก็คือว่า
ทุกคนเนี่ยที่อยู่ Under the Gun จะต้องใส่ชิปลงไปในถ้วยนะครับเขาจะมีถ้วยวางอยู่ข้างหน้าตรงUnder the Gun เลยว่าใครที่อยู่ตรง Under the Gun เนี่ยต้องใส่5เหรียญตลอดจนกว่าจะมีคนชนะด้วยตำแหน่ง Under the Gun ถ้าเกิดว่าคุณสามารถชนะด้วยตำแหน่ง Under the Gun ได้คุณก็จะได้เงินที่อยู่ในถ้วยไปทั้งหมดนะครับถ้ายังไม่มีใครชนะก็จะเติมไปเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยเงินในถ้วยที่มีเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณ45หรือว่า50นะครับพอคุณจอห์นนี่เนี่ยเขาเบ็ดออกมาผมก็คิดว่าเรนจ์ไพ่ของเขาก็น่าจะค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยครับเพราะว่ามันมีเงินในคัพที่เข้ามาเล่นในพอร์ตด้วยนะครับที่เหลือโฟไปหมดครับผมอยู่ตรงคัทออฟผมคอด้วยแจ็ค10ออฟสูตรซับมาเป็น8-8-2-2ครับครับผมเขาเบ็ดออกมา35ครับผมก็ตัดสินใจคอไปแล้วก็คิดว่าจะมาดูว่าเขาจะทำยังไงตอนเทิร์นนะครับเทิร์นมาเป็น2ครับเขาก็ยังเบ็ดออกมา60นะครับผมก็ยังดื้อที่จะพยายามเอาชนะเขาอยู่อีกนะครับผมก็เลยคอไปอีกครับแล้วคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาเช็คริเวอร์เนี่ยผมจะบลัฟครับผมริเวอร์มาเป็น4 Space ครับคราวนี้เขาเบ็ดออกมา325นะครับการที่ผมคอทั้งฟลัปทั้งเทิร์นนะครับผมก็คิดว่าเขาน่าจะคิดว่าไพ่ของผมเนี่ยดีพอสมควรเลยน่าจะเป็นพวกคู่6ไปถึงคู่แจ็คคู่ควีนอะไรประมาณนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าเขาเบ็ดออกมา325นะครับผมก็ไม่คิดว่าผมจะ all in bluff ตรงนี้นะครับก็ยอมแพ้ไปครับเขาบอกว่าเขามี8นะครับเขาบอกว่าเขามี top full house ก็ดีที่ไม่ทำอะไรบ้าๆลงไปนะครับ Nice answer. Yeah, Full house. you're super resistant. Good fold. Yeah. Small big. That's a good word. Full house. Thank you. Wow, really? It's a great word. หลังจากนั้นครับจอห์นนี่ก็ออกไปจากโต๊ะแล้วก็เป็นแบรดเข้ามาเล่นแทนครับยังมีกติกาเดิมที่เป็นถ้วยคัพอยู่ข้างหน้า Under the Gun นะครับแทนนี้ครับแบรดอยู่ที่ Under the Gun นะครับเบ็ดออกมา15ครับผมอยู่ที่บัตเทิลนะครับผมมีแจ็คกับ10ออฟสูตรครับผมที่เหลือโฟไปหมดฟลัปมาเป็นคิง2-2ครับเช็คเทิร์นมาเป็นควีนครับเขาเบ็ดออกมา15ผมมีstraight draw นะครับผมก็คอไปครับ river มาเป็น king ครับเขาเช็คผมตัดสินใจที่จะเบ็ดไปที่25นะครับแล้วก็แบรด4ทิ้งไปครับก็เป็นแฮนด์แรกที่ได้เล่นกับเขานะครับ That's right. Left him. Under the Gun นะครับตอนนี้เนี่ยเงินในคัพเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็น่าจะประมาณ6-70ประมาณนี้ครับเขาเบ็ดออกมาที่20ครับไฮแจ็คคอผมตรีเบ็ดไปที่100นะครับด้วยเอสคิงหัวใจครับแบรดคอมาที่ Under the Gun นะครับแล้วก็ไฮแจ็ค4ทิ้งไปก็เป็นเฮดซับไปที่ฟลัปครับฟลัปมาเป็นแจ็ค14เรนโบว์ครับเขาเช็คผมเบ็ดไปที่85ครับผมเขาคอมาครับเทิร์นมาเป็นแจ็คคลับครับเป็นแบ็กดอร์ฟลัชดรอครับเขาเช็คครับตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขามีอะไรนะครับก็ที่เขาคอฟลัปมาผมก็คิดว่าเขาน่าจะมีพวกเอซควีนคิงควีนซูเดตไม่แน่ว่าเขาจะเล่นหรือเปล่านะครับแล้วก็เอสแจ็คนี่ก็เป็นไปได้ครับหรือว่าคู่8คู่9คู่10ก็ยังเป็นไปได้นะครับเขาอาจจะมีฟูลเฮาส์ตรงนี้ก็ได้นะครับผมตัดสินใจเช็คไปครับริเวอร์มาเป็นเอสคลับครับผมเขาเช็คนะครับผมตัดสินใจที่จะไม่เบ็ดนะครับผมตัดสินใจเช็คก็ผมโชว์เอสคิงไปนะครับเขาก็โชว์คู่ควีนมาครับผมก็โชคดีตรงริเวอร์นะครับผมคิดว่าผมน่าจะเบ็ดริเวอร์นะครับแต่ก็นิดครับไม่ได้เบ็ดนะครับผมโอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับวันนี้นี่ก็เป็นวันแรกของผมที่เวกัสนะครับเล่นไปประมาณ4 ชั่วโมงครึ่ง5 ชั่วโมงประมาณนี้ครับ
ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับแฮนด์ที่ผมเอามาแชร์วันนี้นะครับผมสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าเสียดายของวันนี้ก็คือไม่ได้มีโอกาสเล่นกับคุณแอนดรูนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเลยครับเพราะว่าที่ได้ไปมีประสบการณ์เจอกับผู้เล่นที่ผมชอบดูบล็อกของเขาอยู่แล้วนะครับมันดีมากๆแล้วก็ทุกคนเนี่ยniceมากๆเลยครับจากประสบการณ์ของผมนะครับที่ผมเจอมาเนี่ยโป๊กเกอร์เพลเยอร์ส่วนมากเลยนะครับก็จะเป็นคน nice แล้วก็เฟรนลี่นิสัยดีครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับถึงเวลาพักผ่อนของผมละตอนนี้ก็ประมาณตี 4 ตี 5แล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ Alright, I have Brad with me. It's a pleasure to have you here. Thanks, man. Alright, let's start off with how long have you been playing poker for? Let's see. Playing poker, I first started when I was maybe like 13 or 14, just playing on a computer game that my dad brought home. But for a living, I first started playing for a living in 2012. Went broke later that year, and then started playing again in 2015 for a living. Yeah. So it's pretty much 3 or 4 years? Sorta, yeah. Okay. I mean, I kind of always played pretty seriously since 2012. 2012? Yeah. Okay. So how did you get into poker professionally? Like why did you start to think that I'm gonna do this for a living? Right after college, I graduated in 2010, and I won a satellite into the main event. And I did really well for my flight. I was top 50 in chips, and there were a lot of pros on my table, and I did really well compared to them. And it gave me a lot of confidence. I felt like I could compete with some really good players. Okay. And so I decided to take it a lot more seriously after that. So I just read a ton of books and had some other good kind of tournament results. And I was making the jump from like 1-2 to 2-5 at that point, and I was pretty much a break-even or maybe even slightly losing 2-5 player, but just decided that I was going to move to Vegas and just focus all my attention on it. Wow. And when I lived in Vegas, initially it was going well, but then I moved to Los Angeles later that year and got smoked playing above my bankroll and had too big of expenses. Wow, okay. So the question that I'm gonna ask you from now is straight up from Thailand. This is all Right. Thai people. Cool. Like I told them that I'm gonna have a chance to talk with you, so it's Awesome. the message. You wanna pick one? Yeah, You yeah. can just you don't send. These are all in. Yeah, this is order. You can just pick. These are all in Taiwanese. Yeah, in I Thai- can't in read Thai, any of it's them. not Sorry, Taiwanese. Thai. Oh, sorry, not Taiwanese. Sorry. Yeah. Taiwanese is an island off Yep. of China. Yeah. But sorry, Thailand. Yep. Yeah, man. Sorry, we'll go with that one. This one. So they asked like, is that the chance that you make the profit from the couple years before and right now? Is it the same? Like, is it easier now to make a profit? It's tougher, man. The game's tougher, right? Game's getting tougher and tougher. It's so easy to get good at poker these days. So with like the upswing courses and like Doug Polk putting stuff out on YouTube and like a lot of other good players putting out content on YouTube. I just think it's very easy to get good at poker in a relatively quick period of time. So that makes the gap between pros and like the average rec player a lot narrower. Okay, so you have to work really hard. Yeah, and just like anything that you want to do as a profession that other people enjoy doing as a hobby, like let's say you wanted to be a professional artist, for instance. Okay. There's a lot of people who do art for fun, right? Yeah. So there's a lot of people who are really good amateur artists. If you want to be selling your work, you have to make sure you're putting in a ton of time, and you have to make sure you're just like the absolute best of the best, right? Okay, so what is your mindset on that? You try to be on top, like. Yeah, I mean, you have to study a lot, you have to watch videos, you have to be a part of the poker forums, Okay. talk with your friends about poker strategy. You have to do all that stuff if you want to keep your edge as a professional poker player. Okay, so what's the first 2 things that you want to tell the beginner what they need to focus on?
I mean, I would focus on pre-flop play because Pre-flop play when you have your ranges down, the cards you want to play from whichever position you're in, that's going to affect every decision after that, you know, post-flop. So if you have a good solid foundation in your pre-flop hands and your pre-flop ranges, it's going to help a ton. So I would focus on that, and then just pay a lot of attention when you're playing poker initially. You know, see what the better players are doing and try and mimic their actions. Okay, so this is gonna be the last question. This for me is, what is your motivation or inspiration to improve your game? That's a good question. I mean, I've just noticed that poker has gotten harder, and so I enjoy playing poker for a living, and I'd like to do that for as long as I can. So that's my motivation. I have to keep improving, otherwise it's easy to go broke in this game. There's a lot of people who used to play poker 10 or 15 years ago, and they don't play poker for a living anymore because the game's gotten tougher and it's passed them by. Wow. And so yeah, my motivation is to just remain, to keep my edge, basically. Okay. Yeah. Thank you very much, Brad. Thanks a lot, man. Appreciate it though. Yeah. Thank you. Cool. Alright guys, so that's it for today. See you later. ที่เวกัสก็จะเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ยมันจะเป็นเวิร์งเข้าไปนะครับ แล้วก็มาจอดรถแล้วก็จะเป็นร้านติดกันแบบนี้ครับนี่วันนี้ก็มากินร้านเนี่ยครับชื่อกรุงสยามครับใครที่เคยมาเวกัสผมว่าต้องเคยกินร้านนี้ทุกคนนะครับถ้าเป็นคนไทยที่อยากกินร้านไทยก็เป็นร้านที่ผมมาประจำมาบ่อยมากทุกครั้งที่มาที่นี่ก็จะมาอย่างน้อยก็ต้องมี 4-5 ครั้งขึ้นไปวันนี้เขามีเป็นจิ้มจุ่มครับผมแฮปปี้มาก